วิธีเพิ่มบัตรเครดิตยังไง Shopee สอนมือใหม่ทำให้ดูทำตามได้เลยสำหรับวิธีการเพิ่มบัตรเครดิตใน Shopee นะก็ให้เข้าแอป Shopee ก่อนเลยนะจากนั้นก็เลือกหน้าฉันเลื่อนลงมาด้านล่างก็จะเจอกับตั้งค่าบัญชีให้กดเข้าไปเลยหน้าตั้งค่าบัญชีเนี่ยให้เลือกหัวข้อที่3นะข้อมูลบัญชีธนาคารบัตรก็ให้กดเข้าไปเลยมาหน้าบัญชีธนาคารบัตรเครดิตบัตรเดบิตก็จะมีข้อมูลบัตรที่เราผูกไว้กับ Shopee และบัญชีธนาคารที่เราผูกไว้ด้วยวิธีการเพิ่มบัตรเครดิตและบัตรเดบิตนะก็ให้กดบวกเพื่อเพิ่มบัตรเครดิตหรือบัตรเดบิตได้เลยหน้าต่อมาก็ให้ใส่ชื่อที่ปรากฏบนบัตรหมายเลขบัตร16หลักวันหมดอายุบัตรและ CVV ตัวเลข3หลักด้านหลังบัตรเครดิตหรือเดบิตนะส่วนที่อยู่ในการวางบิลกับไปรษณีย์เนี่ยก็จะมีให้เรียบร้อยแล้วนะจากนั้นก็กดส่งได้เลยก็จะมาที่หน้ายืนยันการชำระเงินของธนาคารเจ้าของบัตรที่เราใช้นะก็ไม่ต้องตกใจนะเพราะว่าเขาจะลองคิดเงิน1บาทดูเพื่อดูว่าบัตรเนี้ยใช้ได้จริงหรือเปล่าแล้วก็มาทางธนาคารนะก็จะส่ง OTP เพื่อยืนยันการชำระเงินมาด้วยก็เอา OTP เนี้ยเป็นตัวเลข6หลักเนี่ยมากรอกใส่ช่องได้เลยแล้วก็กดส่งเพียงเท่านี้ก็จะเพิ่มบัตรใบใหม่สำเร็จเรียบร้อยแล้วนะกลับมาดูที่หน้าบัญชีรวมก็จะเห็นบัตรใหม่เพิ่มขึ้นมาแล้วถ้าเกิดว่าใครมีหลายบัตรนะเราก็สามารถเลือกบัตรหลักได้โดยกดที่ลูกศรแล้วกด Set as Default Credit Card เพื่อให้การใช้งานบัตรเครดิตในอนาคตเนี่ยจะต้องใช้งานบัตรนี้ก่อนเสมอนะสำหรับวิธีการลบบัตรเครดิตใน Shopee นะก็ให้ไปดูในคลิปนี้ได้เลยนะวิธีลบบัตรเครดิต Shopee สอนมือใหม่ทำให้ดูทำตามได้เลยสำหรับคลิปที่เกี่ยวข้องนะครับก็ลองดูในเพลย์ลิสต์หรือว่าดูที่ท้ายคลิปได้เลยนะใครมีข้อสงสัยอะไรก็ลองคอมเมนต์ถามดูนะครับผมจะพยายามมาตอบให้ได้ทุกคอมเมนต์เลยนะแล้วก็ตอนนี้มีทั้งเพจทั้งเว็บไซต์ปัญหาเรื่องเงินผ่อนยืมกู้ออมแล้วนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามเอาไว้ด้วยนะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับบ๊ายบาย